เอ๊ะหมอนนะหมอนสุดท้ายมาหมอนสุดท้ายเป็นไรอะลุงล้มเหรอทำไมล้มอ่ะลมพายุเข้าบ้านลมเปิดออกผมวิ่งเป็นหน้าต่างเข้าบ้านเลยล้มแต่ป้าเสียงทับร้อยหมดเลยทับหมดเลยสุดเหรอเคยแรงขนาดนี้ไหมตั้งแต่ผมอยู่มาในกลุ่มเนี่ยมีครั้งเนี่ยแรงที่สุดเหรอแล้วทำไงตอนลงมาเป็นไงโอ้โหผมอยู่บ้านปิดหมดเลยปิดทางยาวเลยข้าทุกคนผ่านสัมภาษณ์ด้วยทั้งฝนทั้งลมเลยลูกเห็บตกด้วยมาทีเดียวเลยปุ๊บนานไหมครับแป๊บเดียวครับพอตกแล้วมันมาทั้งแล้วตอนนั้นเราทำอะไรอยู่ก็ยืนแล้วลูกเมียนะเมียอยู่ในห้องกับลูกครับพอดีเอารถมาจอดให้ลูกขึ้นรถตกใจไหมพอลูกขึ้นรถปุ๊บหลังคาไปเลยแล้วที่นี่ทำไงน่ะก็ข้าใหม่ครับหายหมดเลย